วันนี้พาครอบครัวไปจากเรือปลาในน้ำตีวัดป่าละนะครับวัดปัตตซีมานะครับมาอำเภอลานสกามาจุ่มปตาตั้มพื้นบ้านนะครับที่นี่มานานนะครับที่ไม่เมืองไกลที่นี่ครับจากเรือปลาในน้ำไปเด็กกับตำกันยังไงครับที่นี่คือวัดปัตตซีมาแล้วก็มาทำอะไรกันก็มาให้เรือปลาจากเรือปลานี่เปิดน้ำเดือดจริงๆครับเดือดจริงๆเดือดอยู่บนน้ำเลยเป็นประเพณีจากเรือปลาของวัดปัตตสิมาลานสกานะครับก็จะลอยเรือปลาไว้บนน้ำให้ชาวบ้านได้จับให้ได้ไปตามในน้ำอันนี้คือประเพณีจากเรือปลาในวัดปัตตสิมาครับมองไปอ่ะไม่ยังอยู่นู่นอยู่มาแล้วนี่คือประเพณีจากเรือปลาบนน้ำนะครับของวัดปัตตสิมาเป็นประเพณีของอันดาสกาที่ก็ทำมาได้ปีแล้วนะครับเป็นประเพณีเลยก็จะละเรือปลาบนน้ำเพราะว่าจะมีน้องกองลำกลองกับน้องกลองเดี๋ยวมาจากกีรีวงศ์นะครับทุกปีนะครับชักปลาของปัตตสิมาก็จะจับปลาในน้ำได้รู้
เดิน เดินลงมาเลย